บายดีทุกคนสบายดีมื้อนี้คอยกะออกพาพี่น้องไปชมไปเบิ่งบรรยากาศอยู่แคมป์ทางหรือว่าถนนหนทางเนาะหลังจากที่ฝนตกเช้าเนาะก็จะเป็นแบบนี้แหละถนนหนทางเนาะที่พี่น้องชมเบิ่งตอนนี้ก็4-5 มื้อแล้วเนาะที่ฝนตกมาเมื่อเช้าแต่ว่ามื้อนี้เช้าน้อยนึงก็เลยมีโอกาสได้ไปออกข้างนอกมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเหมือนกันมื้อนี้ก็ออกมาคนเดียวเนาะพี่น้องขี่รถคนเดียวมือเบื้องหนึงก็จับกล้องมือเบื้องหนึงก็จับรถเนาะพี่น้องคอยไปคอยมาและจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งค่อยๆเอาบ่ได้ไปไวเนาะพี่น้องเพราะว่าเบิ่งกล้องแน่เบิ่งทางแน่เนาะมันยากค่อนข้างยากเนาะพี่น้องเห็นบ่ถนนหนทางก็ยังซึมๆอยู่ตอนนี้ก็เวลา4 โมงอากาศเช้าตกฝนตกอากาศเช้าทีเห็นบ่ขายเครื่องอยู่แคมทางเลยมื้อนี้ก็มาคนเดียวนะพี่น้องมาถ่ายให้พี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งเพราะว่า4-5 มื้อนี่ก็ฝนตกวันเสาร์อากาศมื้อนี้เห็นว่าแดดออกมากก็เลยออกไปข้างนอกไปถ่ายสภาพอากาศข้างนอกให้พี่น้องเบิ่ง ม
มาคนเดียวขี่รถค่อยๆค่อยไปค่อยมาให้พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศแคมป์ทางบนท้องฟ้าเนี่ยยังมืดครึ้มอยู่ได้บอกพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ยังกินแดดออกมาแหละได้เศร้าแล้วฝนตกตอนนี้ก็บ่ได้กลับลาวพี่น้องคิดว่าสิได้กลับแล้วยังบ่ได้กลับเนาะปกติอาจารย์ว่านักศึกษาลาวต้องกลับวันที่3 เดือน 8แต่ว่านี้กลายแล้วฮอดวันที่7แล้วเนาะฮอดวันที่7 เดือน 8แล้วเนาะพี่น้องครับด่านที่ลาวเขาบ่เปิดอีกอย่างทางสถานทูตก็ยังบ่ทันแจ้งให้เฮากลับเนาะพี่น้องอากาศช่วงหลังฝนตกเนาะพี่น้องบางทีนี่ฝนตกตอนนี้มีแสงแดดส่องมาเนาะเป็นบ่อากาศกำลังดีเนาะ